ละครับกลับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการมั่งมีสีสุขนะครับวันนี้วันพุธอยู่กับอาจารย์มุ้ยครับมาดูตอนต่อเรื่องราวของธาตุเจ้าเรือนทั้ง4ครับเหลืออีก2ธาตุธาตุลมและน้ำเป็นของเดือนไหนฟังอาจารย์เลยครับธาตุลมอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าหลายคนอยากรู้ว่าฉันรู้ธาตุดินไปแล้วฉันรู้ธาตุไฟไปแล้วธาตุลมจริงๆใครพอมองว่าธาตุลมปุ๊บจะกล่าวถึงอารมณ์ในตัวเองแต่จริงๆแล้วธาตุลมนั้นเปรียบเสมือนสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายและจิตใจต้องบอกว่าคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมท่านอยู่ในธาตุเจ้าเรือนคือธาตุลมนะครับถามว่าธาตุลมมีอะไรที่เป็นจุดเด่นต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของลักษณะทางกายภาพนั่นก็คือคุณเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเป็นคนฉลาดมีไหวพริบที่เป็นดีมีเสน่ห์งดงามและพูดกันง่ายๆคุณมีความคิดสร้างสรรค์ในด้านศิลปะถ้าสังเกตเลยว่าคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมนั้นหลายคนเป็นดาราที่มีชื่อเสียงเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหนึ่งมีเสน่ห์งดงามมีศิลปะในตัวเองและหลายคนที่เกิดในธาตุลมนี้เป็นคนที่มีความเป็นมงคลหนึ่งอย่างนั่นก็คือมีศิลป์ที่สามารถแสดงออกด้วยในทางสร้างสรรค์หลายคนเกิดว่าฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นคนธาตุลมแต่หลายคนไม่สามารถนำความคิดสร้างสรรค์ของเราออกมาได้อาจารย์แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนธาตุลมให้แสวงหาตัวเองก่อนให้พยายามค้นหาอะไรในตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรแปลกใหม่ในทางศิลปะที่สามารถนำเสนอได้ไหมแล้วลองนำสิ่งนั้นมาประกอบใช้ในชีวิตประจำวันเพราะอาจารย์เชื่อว่าคนธาตุลมเนี่ยเป็นธาตุที่สร้างสรรค์เป็นธาตุที่มีศิลปะในตัวเองเป็นธาตุที่สามารถเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้และเป็นผู้นำได้เป็นอย่างดีชัดเจนนะหลายคนมองว่าธาตุลมเป็นธาตุที่เกิดขึ้นในอารมณ์หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วธาตุลมไม่ได้เกิดขึ้นในอารมณ์ธาตุลมจะมีคนจะมีลักษณะหลายอย่างเช่นชอบความง่ายๆสบายๆเรียบๆสบายๆสังเกตเลยว่าจะไม่สูงไม่เตี้ยมากจะมีลักษณะถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าสันทัดถ้าเป็นผู้หญิง160ได้170ประมาณ160-170เรียกว่าสันทัดแต่ผู้หญิงจะเรียกว่าสมส่วนจะไม่ตัวใหญ่เกินไปจะไม่ตัวเล็กเกินไปเขาเรียกกันว่าสมส่วนและลักษณะโครงหน้าดูกันง่ายๆเลยจะเป็นคนที่มีลักษณะโครงหน้าแบบเล็กไม่ใช่คนหน้าใหญ่นะและสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนธาตุลมอาจารย์ฝากไว้นั่นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตัวเพราะเขาเชื่อกันว่าคนธาตุลมเนี่ยหูเบาฟังแล้วก็ยังบางทียังไม่ได้เป็นสารอะไรมากมายเอาไปใช้งานเอาไปทำให้เกิดปัญหาตรงเนี้ยมักจะเกิดปัญหากับคนธาตุลมเอาง่ายๆนะครับลมเนาะใช่มาถึงในเรื่องของอาชีพการงานสุขภาพความรักต้องบอกเลยว่าอาชีพการงานของคนธาตุลมอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่ามีศิลปะในตัวเองมีเสน่ห์ในตัวเองอาชีพที่อยู่เบื้องหน้าเป็นตัวแทนเป็นแกนนำเป็นผู้นำเป็นดีที่สุดดารานักแสดงเนี่ยเหมาะเลยถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนธาตุลมมีความสามารถในเรื่องของการแสดงหรือมีความสามารถในเรื่องของการเป็นผู้นำเปิดตัวเองเลยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะอาจารย์เล็งเห็นแล้วว่าคนธาตุลมที่มีเสน่ห์ความเป็นมงคลติดตัวเนี้ยมันสามารถเอามาเปิดเผยได้ไม่ต้องไปอยู่ด้านหลังเหมือนคนธาตุไฟนะครับเมื่อเราเปิดเผยตัวเองแล้วอาจารย์ฝากไว้1อาชีพเลยที่เป็นอาชีพหลักสำหรับคนธาตุลมก็คือถ้าเราต้องการทำอาชีพเสริมเกี่ยวกับ Direct Saleการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์หรือการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเหมาะที่สุดสำหรับคนธาตุลมถามว่าเหมาะยังไงเพราะเรามีเสน่ห์มีคำพูดที่เป็นดีถูกต้องมีคำพูดที่เป็นดีมีวาจาที่เป็นมงคลมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดถ้าได้ลงอักขระเพิ่มเติมในเรื่องของการลงวาจาตรงเนี้ยอาจารย์ถือว่าเป็นประมาณนั้นเป็นการเสริมนะเราไม่ได้ให้ทำกันทุกคนแต่เราสามารถไปเสริมให้เกิดความเป็นสิริมงคลได้อันนี้คือเรื่องของการงานมาถึงเรื่องของสุขภาพธาตุลมต้องระวังเลยลมในร่างกายแปรปรวน
ลมในที่นี้ก็คือคนเรามีลมอยู่ในร่างกายที่เขาเรียกว่าลมไปอัดตามข้อตามกระดูกจะเป็นปัญหาเขาเรียกว่าลมกั้นลมอั้น ลมอั้น ถ้าเรามีลมอั้นอยู่ตามข้อพยายามดูแลรักษาให้เป็นดี เพราะอาการเหล่านี้สำหรับคนธาตุลมที่เกิดเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาจะเป็นปัญหาล่าสุดอาจารย์ดูข่าวเลยนะการจามการจามแล้วปิดหมดเลยปิดกั้นลมอั้นขึ้นไปที่สมองทำให้สมองเป็นสมองฝ่อเป็นสมองมีลมอั้นเข้าไปกลายเป็นปัญหา อาจารย์ฝากไว้สำหรับคนธาตุลมอย่าอั้นลมอย่ากั้นลมเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้ากั้นปุ๊บจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังอันนี้อาจารย์ฝากไว้นะและสุดท้ายสำหรับคนธาตุลมนั่นก็คือความรักความรักเป็นอย่างนี้ในเมื่อเรามีเสน่ห์แล้วชอบบริหารเสน่ห์ชอบบริหารเสน่ห์ไม่พอชอบบริหารวาสนาของตัวเองมันกลายเป็นปัญหาความรักที่รักซ้อนรักซ้ำรักซ่อนเงื่อนได้เป็นปัญหามากนะจงระวังไว้ให้ดีถ้าเรามีความรักที่สะอาดบริสุทธิ์สดใสพยายามรักษาคู่ครองกันไว้เพราะคนธาตุลมกับคนธาตุลมถ้ารักกันอาจารย์ถือว่าเป็นมงคลที่เป็นดีแต่สำหรับคนธาตุอื่นยังไม่ต้องมาจับคู่นะแต่คนธาตุลมอาจารย์แนะนำให้จับคู่กันไว้ เพราะว่าเขาจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างศิลปะแห่งความรักที่เป็นดีนะอันนี้คือภาพของคนธาตุลมนะธาตุลมอาจารย์มาสรุปให้อีกฟังอีกทีก็คือสำหรับคนเกิดเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาถือว่าเป็นคนธาตุลมครับชัดเจนนะครับอีกหนึ่งธาตุครับธาตุน้ำครับผมสำหรับคนธาตุน้ำในธาตุเจ้าเรือนที่เป็นคนธาตุน้ำจะเกิดขึ้นในคนที่เกิดเดือนสิงหาคมกันยายนและตุลาคมสังเกตได้ว่า3เดือนนี้เป็น3เดือนสุดท้ายที่เข้าสู่ช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝนกับคนธาตุน้ำถามว่าแล้วเราจะดูยังไงดูในเดือนเกิดของเราไม่ใช่ดูเดือนตามปฏิทินเราเกิดเดือนตุลาถือว่าเราเป็นคนธาตุน้ำลักษณะของคนธาตุน้ำสังเกตง่ายๆเลยเป็นคนที่นิ่งเยือกเย็นตามกระแสของความที่เป็นธาตุน้ำแต่รูปร่างและอวัยวะจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีลักษณะใบหน้าที่เต่งตึงมีผิวพรรณที่เขาบอกว่าผิวพรรณดีแต่จะมีท่าทางในลักษณะที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนอาจจะถ้าเดินก็จะเดินดูแบบว่ามีลักษณะของตัวเขาเองเขาจะมีบุคลิกส่วนตัวสังเกตคนธาตุน้ำจะมีบุคลิกส่วนตัวดูกันง่ายๆเลยให้ดูที่แววตาคนธาตุน้ำจะเป็นคนตาหวานมากนะคนธาตุน้ำอันนี้อาจารย์เอาโดยรวมไหมเห็นภาพว่าคนธาตุน้ำจะมีลักษณะเป็นของตัวเองและที่สำคัญที่สุดสำหรับคนธาตุน้ำก็คือเป็นคนที่องอาจและทรนงถ้าฉันมั่นใจในสิ่งนั้นฉันจะทำให้เกิดความสำเร็จให้เป็นได้ อันนี้ถือว่าเป็นธาตุที่ดีเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนธาตุน้ำเพราะความเป็นมงคลเกิดขึ้นสำหรับคนธาตุน้ำสิ่งที่อาจารย์จะฝากไว้ในจุดเด่นสำหรับคนธาตุน้ำเลยก็คือเรื่องของอาหารการกินคนธาตุน้ำมักจะชอบการกินนะกินทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในการกินที่เราอยากจะกินต้องระวังในเรื่องของการกินพยายามอย่าทานอาหารที่เป็นลักษณะที่มีรสที่เขาเรียกว่ารสกะทิรสหวานจนเข้มข้นมันจนเข้มข้นแกงเขียวหวานอะไรพวกนี้แต่ให้ตรงกันข้ามให้พยายามทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวและมีวิตามินซีเยอะๆเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดกับคนธาตุน้ำเป็นธาตุที่ต้องการพลังงานให้มันเกิดขึ้นแต่ไม่ต้องการไขมันนะการตรวจดวงที่มันเกิดขึ้นเขาจึงบอกว่าลักษณะผิวพรรณของคนธาตุน้ำเป็นคนผิวพรรณดีการตรวจดวงความเป็นมีมงคลมักจะเกิดขึ้นกับลักษณะที่เป็นลักษณะจุดเด่นในตัวเอง เช่นท่าเดินท่านั่งบอกได้ทุกอย่างว่าคุณเป็นคนลักษณะอย่างไรธาตุน้ำที่เกิดขึ้นสำหรับเรื่องของสุขภาพอาชีพและความรักการตรวจดวงของอาจารย์จะทำให้เห็นภาพอย่างนี้ว่าคนธาตุน้ำมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นมงคลดีถามว่าทำงานอะไรทำงานได้ทุกอย่างนะเข้ากับทุกอย่างได้เข้ากับทุกคนได้ดีเข้ากับหน้าที่การงานได้ดีและเปลี่ยนตัวเองให้เข้าไปกับสิ่งที่ต้องการได้ดีเขาเรียกกันว่าปรับตัวเองสู่สภาพแวดล้อมได้ดีจึงเหมาะกับการที่อยู่กับคนหมู่มากทำงานกับคนหมู่มากหรือแม้กระทั่งร่วมกิจกรรมกับคนหมู่มากอาจารย์เคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งว่าเขาชอบกิจกรรมที่
เป็นวอลันเทียกับคนหมู่มาก ชอบการวิ่งมาราธอนเพราะได้ร่วมกิจกรรมกับคนหมู่มาก ชอบไปคาราวานกับคนหมู่มาก เพราะเขาเป็นคนธาตุน้ำที่มีลักษณะที่สามารถทำให้ตัวเองโดดเด่นได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นดีไปอยู่ในมวลหมู่ใหญ่ ใช่ ๆนะก็สามารถดึงความสนใจได้ ใช่ อันเนี้ยอาจารย์เคยตรวจดวงให้กับเพื่อนของอาจารย์คนเนี้ยแล้ว เมื่อเขาไปอยู่ตรงนั้นน่ะเขาได้รับการยอมรับ และเขาได้สามารถใช้ในสิ่งที่เขามีอาจารย์ถือว่าอันเนี้ยเป็นการตรวจดวงที่ทำให้เขาได้เดินได้ถูกเส้นถูกทางของเขา ครับผม ในส่วนของเรื่องสุขภาพต้องบอก สุขภาพ ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไป อะไรที่เป็นกะทิอะไรที่เป็นของมันอย่าไปกิน เพราะคุณมักจะมีเรื่องของระบบการขับถ่ายไม่ค่อยดี ปัญหาการหมุนเวียนในร่างกายไม่ค่อยดี มันจะนำพาปัญหาที่เขาเรียกว่าอัตราไขมันเข้าไปสะสมและกลายเป็นปัญหาการตรวจดวงหลาย ๆ ครั้งของอาจารย์ตรวจดวงของคนธาตุน้ำเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการเรื้อรังจากการสะสมมาในการกินด้วยนะเราต้องดูให้ถูกต้องว่าเมื่อเรามีธาตุนี้แล้วรักษาให้ถูกโรคจะเป็นดีที่สุดมาถึงในเรื่องของความรักความรัก ความรักคนธาตุน้ำต้องบอกอย่างนี้เลย เป็นความรักที่มักจะได้ความสมหวังแต่ความสมหวังแบบมีตำหนินิดหน่อย เช่น เราอาจจะต้องผ่านการแต่งงานมาแล้ว จึงจะได้มีความรักใหม่ หรือเราอาจจะต้องอยู่กินกันโดยแบบว่าไม่ต้องแต่งงานก็แบบไปรับๆไปใช่แต่เป็นความรักที่มีความสุขนะเป็นความรักที่เขาบอกกันว่าคนธาตุน้ำถ้าคุณได้รักกันแต่คุณไม่มีตำหนิมา เช่น เป็นเฟิร์สเลิฟกันมาเลยรักกันมา มักจะถูกกลั่นแกล้งโดยหลักผู้ใหญ่ จริง ๆ ผู้ใหญ่ไม่ได้กลั่นแกล้งหรอกแต่ผู้ใหญ่อาจจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันยังไม่เหมาะสมกันมันยังไม่มี คู่ ห่วงเวลาที่ดีนะแต่ถ้าคุณรอไปก่อน3 ปีอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณผ่านการมีคู่มาแล้วแล้วคุณมารักกันผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตำหนิอาจจะทำให้การพัฒนาความรักของคุณได้ยั่งยืนนะอันนี้เป็นการเรียนรู้ให้เรารู้ว่าสิ่งที่มันเกิดในธาตุของเราแต่ละธาตุสามารถปรับใช้ในการดำเนินชีวิตสามารถนำไปตรวจดวงเพื่อที่ว่า 1. รักษาได้ถูกโรค 2. ไหว้พระได้ถูกที่ และ 3. ให้เกิดความสำเร็จผลกับกายร่างสังขารที่มีธาตุเจ้าเรือนกำลังจะถามอาจารย์ต่อเลยว่าแต่ละธาตุควรไหว้เสริมอะไรยังไงจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าคนเราเนี่ยมีครบทุกธาตุนะในร่างกายคนเรามีครบทุกธาตุแต่จุดเด่นของแต่ละธาตุอาจารย์ดึงเป็นเรื่องของเดือนมา เช่น เราเกิดเดือนมกราเราธาตุดินเราจึงทำให้ความโดดเด่นเป็นธาตุดินอาจารย์ไม่แนะนำให้ไปไหว้เพราะไหว้ได้ทุกที่แต่อาจารย์แนะนำให้ทำบุญเช่นคุณเป็นคนธาตุดินควรจะเอาดินไปถวายวัดเลยนะเพราะว่าการที่เรานำเอาดินไปถวายวัดมันถูกกับธาตุของเราชัดเจนเราเป็นธาตุไฟไม่ใช่เอาไฟไปถวายวัดหลอดไฟสายไฟหลอดไฟไปถวายวัดหรือทนุบำรุงโดยการบริจาคค่าไฟให้กับวัดก็ได้ธาตุลมเราสามารถเอาลมไปถวายวัดได้ เช่นเอาพัดลมหรือแอร์ก็ได้หรือเปิดทางเขาเรียกว่าการทำถนนเนี่ยก็เป็นการช่องทางลมนะช่องทางลมให้กับวัดหรือเราสามารถทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆมอบให้กับวัดในธาตุลมได้มาถึงธาตุสุดท้ายธาตุน้ำเอาน้ำไปถวายวัดได้ หรือแม้กระทั่งสร้างแทงน้ำเจาะขุดบ่อบาดาลให้กับวัดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆอาจารย์เชื่อว่าถ้าเรารู้อย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางแล้วเราสามารถปฏิบัติผลบุญได้ตามธาตุเจ้าเรือนของเราและธาตุเจ้าเรือนตรงนี้จะส่งผลดีให้กับสุขภาพและกายร่างสังขารของเราเป็นดีด้วยครับชัดเจนครับคุณผู้ชมเนาะผมว่าเห็นด้วยนะธาตุดินก็นะผมว่าชัดเจนนะบางทีไม่ต้องคิดอะไรมากนะมันคือธาตุของเราก็ไม่ทำบุญแล้วใช่บางที่นะวัดต้องการดินเพื่อถมที่บางที่วัดยังขาดใส่ทางไฟที่เป็นเส้นทางถนนบางที่วัดยังขาดพัดลมขาดอะไรให้กับคนที่มาปฏิบัติธรรมบางที่วัดต้องการขุดเจาะบ่อบาดาลหรือสร้างแทงน้ำอาจารย์เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นมงคลดีที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายปฏิบัติบุญได้อย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางตามธาตุเจ้าเรือนที่อาจารย์ได้บอกไปว่ามันเป็นผลที่ดีแน่นอนชัดเจนคุณผู้ชมครับเบรกหน้านะครับเดี๋ยวเรากลับมารับสายสดกันนะครับคุณผู้ชมนะที่เบอร์ 02 รวมถึงที่ Facebook ถามมาประมาณ10 คนละเดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับส่งคำถามมาเลยนะฮะใครไม่สะดวกโทรเข้ามาก็สามารถส่งมาที่ Facebook ของเรานะฮะไทย CCTV ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่เดียวครับ